วัสดีครับผมเอ็มช่องสัญชัยสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีมาทำการเพิ่มเติมนะครับชุดไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้ารถนะครับแล้วก็เพิ่มแต่เข้าไปด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับก็มาดูว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมในการติดตั้งลงในจักรยานคันนี้นะครับมีอะไรบ้างไปดูกันครับและนั่นก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมจะทำการนะครับติดตั้งลงในจักรยานไฟฟ้า DY คันนี้นะครับถ้าใครสนใจอุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อมาในการติดตั้งนะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ตอนนี้นะอุปกรณ์ก็พร้อมที่จะทำการติดตั้งแล้วครับต่อไปก็ได้ทำการนะครับนำอุปกรณ์เหล่านี้นะครับติดตั้งลงในจักรยานแฟลตไบค์หรือจักรยานไฟฟ้า DY คันนี้ไปดูกันครับ
จากที่ได้ทำการเพิ่มเติมไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับเราก็สามารถขับขี่บนท้องถนนได้อย่างปลอดภัยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ